เดินเดี๋ยวเขาต้องถ้าเราไม่ไปเดินเสียเวลา2 รอบไม่ผ่านเลยตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วอะคะอยู่ที่65แล้วจะถึงคิวแล้วนะใกล้จะถึงคิวแล้วขอดูคิวหน่อยเราได้คิวที่70นะคะนี่รอก่อนสั่งกุ้ง20โกมา2กั้ง2นะคะนี่ใช่ค่ะอยู่ตรงข้ามเข้ามาเปิดถังซอยแรกเลยจ้ะเดินเข้ามากลางซอยจ้ะมาที่ดูกันซอยแรกใช่ค่ะเข้ามากลางซอยนะจ๊ะจองน้ำปลาจะไม่จองน้ำปลาเดี๋ยวเราเอาไปกินที่บ้านกันนี่ผักเขากดยังไงอ่ะกลับบ้านมีอะไรบ้างย่างเจ็ดขาปูนาซีอิ๊วเนาะ520อันนี้รวมกลับบ้านด้วยนะคะรวมด้วยนะนี่เราได้มาแล้วเดี๋ยวเรากลับไปกินกันที่บ้านนะคะใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอกลับถึงห้องก่อนไปสวัสดีนี่คือยำที่เราได้มานะคะเดี๋ยวเรามาแกะใส่จานกันนี่อันนี้มีก้างแล้วก็มีปูกับกุ้งใส่มาด้วยกันเลยเนี่ยไม่ได้บอกใส่มาให้ด้วยกันเลยน้ำจิ้มเขาจะมี2แบบนะคะแบบล้ากับแบบไม่ล้านี่เห็นไหมแกะกันอันนี้จะเป็นสูตรซีอิ๊วทั้งหมดเลยนะคะดองซีอิ๊วเนาะใช่คุณผักใส่ไหนดีอะคะ
ผ็ดจริงนี่นะคะเป็นน้ำยำแบบไม่ปลาร้านะคะ แล้วนี่ก็เป็นน้ำยำแบบปลาร้าเราเอามาใส่ในก้างแล้วนะคะนี่เราก็จะอันนี้เอากุ้งนะคะ กุ้งหมักซีอิ๊วเนาะเนี่ยอันนี้ลองมาชิมดูนะคะเลิศเลิศเธอชอบอันไหนมากกว่ากัน อันนั้นใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบไม่ปลาร้าก่อนนะคะ ซีฟู้ดใช่ไหม ใช่ค่ะ นี่แบบไม่ปลาร้าอันนี้ก็จะกินแบบไม่ปลาร้านะตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย7 บาท ตัวละ7 บาทอร่อยอ่ะ รสชาติจะไม่เหมือนใคร อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ เดี๋ยวไม่เหมือนใครเหมือน เดี๋ยวลองน้ำจิ้มปลาร้าเอามาจิ้มในน้ำจิ้มปลาร้านะคะให้มา2 สูตรเลิศ ไม่สงสัยทำไมต้องยืนรอนาน คิวเยอะมากเราไปรอเนี่ยคิวเยอะมากปลาร้าเขาก็ปลาร้าจริงๆเลยนะคือแบบความเข้มข้นของปลาร้าแต่มันไม่เค็มนะอร่อยชิมนี่ปูม้าเขามีงาด้วยนะเนี่ยเธอ ใช่เขามีแบบใส่งานกับไม่ใส่งานนะเราต้องดู ใส่งานี่คือซีอิ๊วไงใส่ซีอิ๊วเลิศ เลิศมากวันนี้เลิศมากค่ะสมควรแล้วที่คนไปรอคิวเยอะๆของเขาสดมากอร่อยจริงไปละอร่อยมากเผ็ดด้วยใครกินเผ็ดเตรียมน้ำไว้อย่างนี้เลยนะอร่อยสมควรแล้วที่คนมาเข้าคิวเยอะอร่อยมากจิตจ๊าดมากลองกินแบบเบสิกเลยนะไม่จิ้มอะไรเลยน้ำพริกอิ๊วเขาอย่างเดียวเลยน้ำพริกอิ๊วเขาหวานได้รสซีอิ๊วรสหวาน เขาเอาพวกนี้ตัดเนี่ย อันนี้จะออกเปรี้ยวแต่ชอบอันนี้มากกว่าชอบปลาร้าเข้มข้นกว่านี่คือน้ำปลาร้านะคะจี๊ดมากจี๊ดจ๊าดมากกะไก่คือเป็นตัวได้เนื้อเน้นๆเลิศมากกินเผ็ดไม่เก่งนะแต่ชอบถ้าเพื่อนๆอยากไปทานนะคะไปที่ตลาดนัดนะอะไรนะตรงนั้นเขาเรียกหมอชิดไม่ใช่สายใต้เขาเรียกสายใต้เซ็นเตอร์นะคะไปได้เลยไปแล้วจบคลิปนี้แล้วเนาะถ้าใครชอบจะตามไปรับประทานได้เลยนะคะนี่ไปแล้วขอตัวไปชิมก่อนนะไปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะบ๊ายบาย